สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ ไปที่ทะเล วันนี้เรานั่งรถอะไรไปคะรถทัวร์มันน่าสนุกมากเลยใช่ไหมคะ น้ำใจเคยนั่งรถทัวร์ไหมคะ เคยแล้วเหรอ โอ้โห น้องน้ำใจออนทัวร์ ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อยครบสิยังเคย บ๊ายบาย อย่าลืมกด กด กด นั่งลอง ด้วยนะคะ ลองนั่งดู